สวัสดียามบ่ายทุกท่านค่ะคลิปนี้ธิดาชาแนลมาอัปเดตว่าพายุไต้ฝุ่นโมลาเบตอนนี้ถึงไหนแล้วนะคะล่าสุดเวลาบ่ายโมงของวันนี้พายุไต้ฝุ่นโมลาเบอยู่ที่บริเวณประเทศเวียดนามค่ะกำลังเคลื่อนเข้าสู่สปป.ลาวพี่น้องชาวลาวก็เตรียมตัวรับมือนะคะหลังจากนั้นก็จะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนและเคลื่อนเข้าแนวจังหวัดอุบลราชธานีอำนาจเจริญในช่วงเย็นวันนี้ประมาณ6 โมงเย็นนะคะสิ่งที่ต้องระมัดระวังนั่นก็คือลมกระโชกแรงฝนตกหนักบริเวณที่พายุเดินทางผ่านหรือหัวของพายุหรือศูนย์กลางของพายุเดินทางผ่านนั่นเองค่ะมาย้ำมาเตือนอีกทีว่าพายุจะเดินทางผ่านจังหวัดอะไรบ้างหมายถึงจุดศูนย์กลางของมันนะหลายท่านเข้าใจผิดพายุจะมีจุดศูนย์กลางเคลื่อนที่ผ่านจังหวัดดังต่อไปนี้ค่ะอุบลราชธานีอำนาจเจริญยโสธร101มหาสารคามขอนแก่นชัยภูมิเพชรบูรณ์พิษณุโลกค่ะและรัศมีของมันครอบคลุมทั่วทั้งภาคอีสานและภาคอื่นๆจะส่งผลกระทบตามมาค่ะเรียกว่ามีฝนปกคลุมทั่วทั้งประเทศไทยเลยก็ว่าได้และภาคใต้ก็จะมีฝนตกหนักเช่นกันค่ะไม่เกี่ยวกับพายุโมลาเบนะแต่เป็นมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ส่งผลให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งบางช่วงบางตอนนะคะก็ระมัดระวังกันช่วงนี้ฝนชุกจริงๆโดยพายุไต้ฝุ่นโมลาเบจะเคลื่อนที่ค่อนข้างที่จะช้ากว่าพายุโนอึนนะโดยจะเคลื่อนตัวอยู่ที่30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นหมายถึงว่าพายุนี้จะนำน้ำนำฝนมาเยอะมากกว่าพายุโนอึนค่ะที่เน้นย้ำให้อีกหนึ่งทีนะคะจังหวัดที่จะ Welcome to Thailand นั่นก็คือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะจังหวัดเหล่านี้ที่กี้จะกล่าวและพูดถึงจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะย้ำการเตือนกันอีกหนึ่งครั้งนั่นได้แก่อุบลราชธานีมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรสุรินทร์บุรีรัมย์และนครราชสีมาเป็นพื้นที่ค่อนข้างเสี่ยงเพราะน่าจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากค่ะก็ระมัดระวังเฝ้าระวังกันให้ดียังพอเหลือเวลานะหลังคาบ้านซ่อมได้ก็ซ่อมเตรียมตัวเตรียมใจค่ะสรุปอีกหนึ่งครั้งพายุโมลาเบจะเข้าฝั่งอีสานตอนล่างตอนเย็นนี้เตรียมตัวรับมือค่ะหลายท่านบอกทำไมพายุมาช่วงนี้เรื่องฟ้าเรื่องฝนควบคุมไม่ได้นอกจากโมลาเบแล้วต่อติดมาเลยนั่นก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำ 99W ตอนนี้เป็น depression เรียบร้อยค่ะว่าที่พายุโคนี่นะคะเดี๋ยวธิดาชาแนลจะมาอัปเดตให้ฟังนะหากมีความคืบหน้าคลิปนี้มาย้ำมาเตือนมาชี้เป้าว่าจังหวัดไหนที่จะต้อนรับศูนย์กลางของพายุและจะต้องเตรียมตัวเฝ้าระวังเป็นพิเศษค่ะดูแลตัวเองแล้วก็ทรัพย์สินค่ะธิดาชาแนลเป็นห่วงคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย